저희 사진 먼저 찍겠습니다. 여기 메인 What's the 카메라 piece? 오케이. 네, 찍겠습니다. Okay. Yes. Okay. And camera is 저쪽으로 한번 부탁드리겠습니다. 저희 바로 인터뷰 시작하겠습니다. 네. 연령대. 사와디카 박보검카 안녕하세요 반갑습니다. สวัสดีครับยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะคะอยากให้พักกรพูดสวัสดีปีใหม่กับแฟน 이제 2026년 된 이후로 태국 방문 이번이 처음이신데 태국 팬분들에게 태국어로 새 인사 부탁드리겠습니다. 네, 2025년에 비위주를 통해서 태국에 방문했는데요. 올해 저의 첫 이륙 태국에서 여러분들을 만나뵙게 돼서 너무 반갑고 설레는 마음입니다. 태국 팬분들께서 또 반갑게 환영해 주시고 맞아주셔서 진심으로 감사드리고요. 새해 복 많이 받으십시오. ก็ปีที่แล้วนะครับ 2025 ผมมีโอกาสได้มาประเทศไทยได้มาเจอกับแฟนๆชาวไทยผ่านแฟนมิทติ้งที่ชื่อว่า Be With You โอกาสในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในปี 2026 ที่ผมได้มาแลนดิ้งที่ประเทศไทยรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้เจอแฟนๆชาวไทยทุกคนในครั้งนี้มากๆเลยครับ ๆครับอยากให้คุณพักกรนะครับพูดถึงความรู้สึกค่ะหลังจากได้รับคัดเลือกนะครับเป็นผู้การท่องเที่ยวเกาหลีค่ะ 이번 한국 관광 홍보 대사로 선정되신 소감이 어떠신지 궁금합니다. 네, 이렇게 한국 관광 홍보 대사로서 태국에 처음 방문하게 돼서 너무 기쁘고 감사한 마음이고요. 한국을 알릴 수 있고 소개할 수 있는 자리가 주어져서 또 그런 홍보 대사로서 역할을 할 수 있게 되어서 영광스러운 마음입니다. ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาประเทศไทยในฐานะทูตการท่องเที่ยวเกาหลีผมรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้มาแนะนำแล้วก็ได้มาเผยแพร่ประเทศเกาหลีให้ชาวไทยได้รับทราบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ การกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วก็มีความพิเศษต่างจากครั้งก่อนๆบ้างไหมคะ 또 이번에 태국을 다시 방문해 주셨는데 소감이 어떠신지 그리고 이전 방문과 다른 점이 있으신지 궁금합니다. 태국은 늘 올 때마다 설레는데요. 많은 태국 친구분들께서 따뜻하게 맞아주시고 또 태국 친구분들의 뜨거운 열정, 에너지, 긍정, 따뜻한 미소 덕분에 제가 힘을 얻고 갑니다. รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยได้มาเจอเพื่อนๆชาวไทยอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบ energy หรือว่าความรักหรือว่าแบบพลังบวกที่ทุกคนมอบให้เนี่ยผมรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ อยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างให้กับแฟนๆชาวไทยที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลี 지금 ครับ 한국 여행을 계획하고 있는 태국 팬분들에게 한국의 여행지를 추천해 주셔야 된다면 어디를 추천해 주고 싶으세요? 저는 개인적으로 대한민국을 대표하는 고궁이 몰려있는 종로를 추천하고 싶은데요. 한국에 한 번쯤 오시면 종로에 방문하셔서 대한민국의 역사를 또 다 같이 느끼고 향유할 수 있으면 좋겠습니다. ผมอยากแนะนำสถานที่ที่เหมือนเป็นแบบเป็นศูนย์รวมของประเทศเกาหลีที่ชื่อว่าย่านจงโลนะครับย่านนี้มันมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเชิงประวัติศาสตร์ด้วยอยากให้ทุกคนได้มามีประสบการณ์ได้มาเจอที่นี่ด้วยครับ คุณพักกรเองอยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆชาวไทยที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวเกาหลีไหมคะ 지금 한국 여행을 계획하고 계시는 태국 팬분들에게 한국 관광에 대해서 할 말씀이 있으시면 부탁드리겠습니다. 한국에서는 의무적인 팁 문화가 없어요. 그래서 한국에서 식당이나 어떠한 가게를 방문했을 때에 거기서 주어지시는 많은 마음들은 따뜻한 인심이라고 생각해요. 그래서 그런 부분에 있어서 망설이시거나 주저하지 마시고 원하시는 것 있으면 언제든지 또 말씀하시면 대표님이나 사장님, 점원분들께서 또 친절하고 따뜻하게 맞아주실 거라고 생각합니다. ผมอยากจะบอกว่าจริงๆที่ประเทศเกาหลีนะครับเราไม่ได้มีวัฒนธรรมการให้ทิปที่เป็นสิ่งที่แบบต้องทำก็คือเวลาที่ทุกคนไปร้านอาหารหรือว่าไปแบบท่องเที่ยวอะไรสถานที่ท่องเที่ยวที่เกาหลีเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็แบบรับบริการได้อย่างเต็มที่ได้อย่างอุ่นใจเลยไม่ว่าจะต้องการอะไรอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถขอจากแบบเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของร้านอาหารตรงนั้นได้อย่างเต็มที่เลยครับ 그래서 감사의 마음을 표현하고 싶으실 때는 고맙습니다. 다음에 또 올게요. 라는 이 한국어 표현을 기억하고 가신다면 좋을 것 같습니다. ถ้ารู้สึกว่าอยากจะแสดงความขอบคุณให้กับเจ้าของร้านหรือว่าพี่พนักงานทุกคนสามารถพูดเป็นภาษาเกาหลีได้ว่าผมมักซินดิดาโตโอเกโยที่แปลว่าขอบคุณนะครับเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาอีกได้ครับ คิดว่าอะไรในตัวของคุณพักกรและงานแสดงของคุณพักกรที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกรู้สึกเชื่อมโยงและอยากทำความรู้จักวัฒนธรรมเกาหลีมากขึ้นค่ะ
이제 배우님께서 배우로서 다양한 활동과 다양한 작품을 만드셨는데 그 활동들과 작품들의 어느 부분이 한국을 전 세계랑 연결시키고 어떤 한국 문화의 호기심을 불러일으킨다고 생각하시는지 궁금합니다. 개인적으로는 한국에서의 영화, 드라마 속 이야기의 소재들은 우리 주변에서의 쉽게 만나볼 수 있는 이 일상 이야기들을 담았다고 생각해요. 그래서 그 진정성이 담긴 이야기를 통해서 전 세계 관객분들이 같이 공감하고 우리들의 마음들, 한국적인 이야기들을 이해하실 수 있지 않나 생각합니다. ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ของเกาหลีนะครับทุกอย่างที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นนะครับจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในรอบตัวชีวิตประจำวันของคนเกาหลีจริงๆผมเลยคิดว่าความจริงใจแล้วก็ความแบบใส่ซื่อตรงตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้สึกว่าเห็นด้วยแล้วก็รีเลทกับเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยให้ความสนใจแล้วก็เชื่อมประเทศเกาหลีกับทั่วโลกได้ คุณภาคประกอบคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้ากับการท่องเที่ยวเกาหลีได้ดีเป็นพิเศษเลย 태국 분들이 한국 여행 가실 때마다 한국이랑 너무 잘 만든다고 이렇게 말씀을 많이 해주시는데 태국 분들이 한국이랑 잘 만든다고 느껴지시는 이유가 무엇인지 생각하세요? 아무래도 또 맛있는 음식도 있고 태국 분들과 한국 분들의 일상의 소중함을 알고 그 속에서 보내는 시간이 조금 같지 않나. 그래서 많은 분들이 또 좋아해 주시지 않나라고 생각합니다. ผมคิดว่าอันดับแรกน่าจะเป็นอาหารที่อร่อยของประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็คิดว่าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเกาหลีเนี่ยทุกคนจะรู้สึกได้ถึงความสำคัญแล้วก็ความล้ำค่าของชีวิตประจำวันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ชาวไทยทุกๆท่านเวลาไปเที่ยวประเทศเกาหลีเราก็จะสามารถรู้สึกถึงความรู้สึกตรงนั้นได้ 그리고 또 하나 또 태국 분들과 한국 분들의 공통점이라고 할 수 있는 건 따뜻한 마음, 인심, 미소인 것 같습니다. แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ชาวเกาหลีแล้วก็ชาวไทยมีร่วมกันน่าจะเป็นความอบอุ่นแล้วก็แบบรอยยิ้มที่มีให้กันนะครับ ธรรมชาติของเกาหลีควรไปช่วงไหนหรือที่ไหน เพื่อเติมออกซิเจนให้กับปอดของเราค่ะ 만약에 한국의 자연을 조금 즐기고 힐링을 하고 싶으신 분들에게 한국의 어느 시기나 어느 장소에 가는 게 좋을까요? 대한민국은 사계절이 뚜렷하고 아름다운 나라라서 언제든 방문하시면 한국의 끝없는 매력과 아름다움을 느끼실 수 있다고 생각하는데요. 개인적으로는 예쁜 꽃이 피는 봄이나 또 단풍나무나 은행나무를 볼 수 있는 가을에 방문하시면 더할 나위 없이 행복한 시간을 보낼 수 있지 않을까 생각합니다. ผมคิดว่าด้วยความที่ประเทศเกาหลีนะครับมี4ฤดูที่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยทำให้มีเสน่ห์ที่แบบล้นแบบมีแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่ว่าถ้าไปในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่มีดอกไม้บานหรือว่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขได้ครับ 그 시기에 추천하고 싶은 여행지는 한양 도성 성곽길이라는 곳이 있는데요. 그 곳에 방문하면 한국의 역사적인 곳들을 한눈에 볼 수 있는 아름다운 자연과 역사 보존을 아마 눈으로 다 담으실 수 있지 않을까 생각해요. ถ้าทุกคนไปที่ประเทศเกาหลีในช่วงฤดูเหล่านั้นนะครับมันจะมีสถานที่ที่ชื่อว่าฮันยังโทซองซึ่งคิดว่ามันจะเป็นสถานที่ที่มีทั้งเป็นความธรรมชาติ แล้วก็มีความเป็นประวัติศาสตร์อยู่ในของประเทศเกาหลีอยู่ในนั้น คิดว่าทุกคนน่าจะสามารถสนุกกับสถานที่ตรงนั้นได้ครับ อยากให้คุณประกอบค่ะพูดถึงความประทับใจในแฟนมิทติ้งที่จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ไทยนะคะและปีนี้ค่ะจะมีอีกไหมคะ 그리고 작년에 또 태국에서 팬미팅을 이게 진행하셨는데 그거에 대한 소감이 어떠신지와 올해도 그런 팬미팅을 우리가 기대할 수 있는지 좀 살짝 한 말씀 부탁드립니다. 네, 작년에 Be With You라는 테마로 태국에서 팬분들과 만날 수 있는 시간이 주어졌었는데요. 그날 발걸음해주시고 시간 내어주신 태국 평생 친구분들께 진심으로 감사드리고요. 덕분에 행복하고 즐거운 여행이었습니다. 올해는 또 새로운 작품, 새로운 역할을 보여드리고 싶어서 달리려고 해요. 열심히 작품 활동을 하려고 하는데 팬분들과 만날 수 있는 기회가 주어진다고 하면 또 태국에서 여러분들께 소식 전해드릴 수 있도록 준비해 보도록 하겠습니다. ก็ปีที่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้มาประเทศไทยกับงานแฟนมิตติ้งที่ชื่อว่า Be With You นะครับผมอยากจะอันดับแรกอยากจะรู้สึกขอบคุณทุกคนที่สละเวลาแล้วก็แบบมาหาผมที่งานแฟนมิตติ้งในวันนั้นเพราะทุกคนมาหาผมเลยมีช่วงเวลาที่มีความสุขได้ ส่วนปีนี้ผมก็จะตั้งใจทำผลงานตั้งใจถ่ายทำให้เยอะๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะส่งข่าวดีนั้นให้กับทุกคนในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ถ
ถ้าอยากเที่ยวแบบฉบับคนเกาหลีพื้นถิ่นคุณพักโกกองมีสถานที่แนะนำไหมคะขอสัก3 ที่ค่ะ 만약에 현지인처럼 한국을 즐기고 싶으시면 여행지 3곳을 추천해 주실 수 있을까요? 저는 처음에 한강을 추천하고 싶고요. อันดับแรกสถานที่แรกก็คือฮันกังนะครับแม่น้ำฮัน 그리고 아까 말씀드렸던 것처럼 종로를 추천하고 싶고요. แล้วก็ย่านที่พูดไปเมื่อกี้ชื่อย่านจงโรนะครับ 그리고 나중에 또 시간이 되신다면 남산도 추천해서 한국의 또 서울의 도심을 다 구경할 수 있는 시간이 되었으면 좋겠네요. แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากให้ทุกคนไปที่นำซานเพื่อไปดูวิวทิวทัศน์ของเมืองโซลได้อย่างเต็มตาเลยครับ ถ้าเกิดไปเกาหลีและอยากจะซื้อของฝากเพื่อนแต่ว่าคิดไม่ออกค่ะ อยากให้คุณพักโกกองเองค่ะช่วยแนะนำ3 만약에 อย่าง 한국에 가서 태국 친구한테 선물을 해주고 싶은데 생각이 안 난다 하면 아, 이거 샀으면은 무조건 후회 없을 거다 하는 추천해 주신 게 있을까요? 음식이 있는데요. 김자반 그리고 홍삼 그리고 선물은 윷놀이를 추천하고 싶습니다. ผมคิดออกเป็นอาหารที่เป็นของกิน2อย่างนะครับอันแรกก็คือคิมจาบันมันจะเป็นเหมือนขนมสาหร่าย ส่วนอีกอันหนึงก็คือฮงชามหรือว่าเป็นโสมแดง ส่วนของเล่นเนี่ยมันจะเป็นของเล่นที่ชื่อว่ายุนโนดีที่เป็นไม้กระดาษอยู่ครับ 김자반은 밥이랑 먹어도 맛있고 태국 평생 친구분들이 식사하실 때 같이 곁들여서 드시기에도 좋은 음식이기도 하고요. อันดับแรกตัวคิมจาบันที่เป็นสาหร่ายอะครับคิดว่าถ้าทุกคนซื้อมาทานกับข้าวเนี่ยก็จะอร่อยหรือว่าแบ่งกันทานร่วมกับเพื่อนก็จะมีช่วงเวลาที่ดีได้เหมือนกัน 홍삼은 여러분의 건강을 책임질 수 있고 또 면역력도 더 좋게 만들어주는 음식이라서 그 음식도 추천하고 싶고요. ส่วนโสมแดงก็ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหมือนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพแล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกคนได้ก็เลยแนะนำไปครับ 윷놀이는 한국 전통 놀이거든요. 가족 또는 친구들끼리 모였을 때 다 같이 재미나게 해볼 수 있는 놀이라서 윷놀이를 추천하고 싶습니다. ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นของเล่นที่ชื่อว่ายุนโนรีนะครับมันเป็นของเล่นพื้นบ้านเกาหลีที่เล่นกันกับครอบครัว คิดว่าทุกคนน่าจะได้เอามาใช้เล่นกับครอบครัวกับเพื่อนๆได้ก็เลยแนะนำให้ครับ แต่ถ้าแฟนๆชาวไทยค่ะอยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาหลี ต้องเลือก1 เมนูเท่านั้นค่ะสำหรับการไปแล้วไม่ควรพลาดเมนูอะไรดีคะ 만약에 우리 태국 친구를 한국으로 데려가는데 한국 음식 한 개만 준비를 해줘야 된다면 어떤 음식을 온리원. 와, 한국에도 맛있는 음식이 정말 많은데 한 가지를 꼭 추천하고 싶다면 저는 갈비탕을 추천하고 싶습니다. จริงๆประเทศเกาหลีมีอาหารที่อร่อยหลายอย่างมากเลยครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออาหารที่ชื่อว่าไคบิทังที่เป็นซุปซี่โครงหมู 뽀얀 국물에 소고기가 들어간 탕이거든요. 아마 태국 분들께서도 좋아하실 거라 생각해요. มันจะเป็นซุปสีขาวๆที่เหมือนมันจะมีเนื้อวัวอยู่ในนั้นคิดว่าชาวไทยหลายๆท่านน่าจะชอบครับ ขอบคุณมากค่ะ 감사합니다. 코쿤카 감사합니다. 마지막으로 태국어 인사도 다시 한번 부탁드릴게요. 네, 오늘 많은 기자님들 또 많은 언론사에서 또 팬분들께서 이 자리에 와주셔서 진심으로 감사드리고요. 한국 관광 홍보대사로서 여러분께 인사드릴 수 있어서 너무나도 감사한 시간이었습니다. 언제든 시간이 되신다면 한국에 놀러 오셔서 끝없는 한국의 매력을 마음껏 누리시고 즐기시면 좋겠습니다. 모두 건강하시고 행복한 2026년 보내시길 바라겠습니다. 모두 축복합니다. 감사합니다. ขอบคุณทุกคนที่มาหาผมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านเลย ในฐานะที่เป็นทูตการท่องเที่ยวเกาหลีรู้สึกดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยในวันนี้แต่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปสัมผัสกับเสน่ห์ที่ไม่รู้จบของเกาหลีกันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพในปี 2026 ด้วยนะครับ 코쿤카 감사합니다. 이동하겠습니다. 네, 감사합니다. 감사합니다. โอ้เต็มไปหมดเลย